รถเราให้โยเป็นบอสเนี่ยนะ
น้องไม่จบหางหลุดเลยจับเยอะฮัลโหลลุกปั้นออกมาโอ้จ้องเหมาเนอะแสงกับนึง trong thải sâu nhỉ trong nhỉ มีทิชชู่ก็ không mà mi เก็บแมง เอาไม้เหลืองอันนึงครับ เบาๆเปรี้ยวแล้ว เดี๋ยวไป trong nhảy là mắt thân nênเลย มัดแต่มันโยกได้มันเนาะ มันผ่านเข้าประสาทก็จะเป็นไปได้ ล้มหนักล้มนะ เอาไปดีไซน์ใหม่ เนี่ยลงมาถึงขั้นต้องใช้มีดนะครับ ถ้าเอาจ้องวางไว้ลุมให้แล้วกันนิบดีจ้องได้ก่อนกระเป๋าอ๋อล้ม เก็บก่อนเก็บ ทุกอย่างได้ได้ อุ้ยดีซะแน่ ในพวงน้องกาไม่เห็น เนี่ยแล้วเอากับนิบ มีตรง นิบไปไหนให้หน่อย มีตรงท่านไหม มีตัวขาจ้อง มีตรงกลางมีการแล้วมันมีการระบบนะ จ้องใหญ่แน่แม่ค่ะเดี๋ยวโดนทุ่มจ้องมันใหญ่
พกไปอัน เด้ง